ันนี้ผมมีเรื่องจะเล่าเรื่องชายหนึ่งคนเป็นคนขี้เมาอยู่มาวันหนึ่งพบกับหญิงสาวที่ประเทศลาวเป็นชาวปากเซหลังคุยกันได้สักพักหนึ่งพวกเราจึงเปิดใจคบหาปล่อยชีวิตไปตามโชคชะตาไม่สนข้างหน้าว่ามันจะเกิดอะไรช่วงแรกๆก็มีปัญหาแต่เวลาช่วยทำความเข้าใจปัญหามันไม่ได้ยิ่งใหญ่วัฒนธรรมไทยกับเรามันต่างกันณตอนนี้เป็นเวลา1ปีเลยแต่งเพลงนี้ให้เป็นของขวัญเป็นข้อความไม่ได้บอกทุกวันเอาอย่างนี้และกันลองฟังกันดู1ปีผ่านมาขอขอบคุณนะที่มีเธอข้างกายทุกๆวันแม้วันพาอยากไปท่องเที่ยวไหนเธอก็ให้อิสระขอบใจน้องนะจ๊ะที่ไม่เคยว่าอะไรเวลาทำผิดก็ไม่เคยพูดถึงแค่ต่อว่าสั้นๆว่าบักหามึงทำอะไรตอนไหนก็นึกถึงบักหามึงบักหามึงเป็นประจำทุกวันพอย้อนคิดแล้วมันเหมือนเรื่องตลกแม้จะเป็นยาจกแต่ก็มีสีสันขอบคุณสิ่งดีๆที่มีให้กันแต่ละวันแต่ละวันไม่เคยขาดเลยสุดท้ายนี้อยากบอกกับทุกคนไม่ว่ารวยหรือจนอย่าทำเป็นนิ่งเฉยคบกับสาวราวจดจำไว้เลยไม่ต้องรอคำเชิญเลยเตรียมพร้อมสู้รบกับคำว่ามาฆ่ามึงตาย